บัดเนี่ยศูนย์ทำไมเพราะศูนย์จีศูนย์เนี่ยบัดเนี่ยเมียไผ่เด้สร้างสดชื่นขอยืมควงจากเกินเด้อทานเจ้าของบ่อนลำซื่อๆบ่ได้รวมหลับนอนลำเป็นก้อนเพียงยอดเจ้าชายอิสระป่วยแฟนเจ้าอย่าสิหวังยืมเป็นคู่หวังโอ้ยโนนะละลูกเพื่อนเด้อซุ่มประหยัดหัวอะไรผู้ใดประหยัดเมียกับมาหน้าหันพี่ละวันนี้เราโสดสาระโสดไปสักก้อนไปเนี่ยมืออื่นจังเศร้าโสดมืออื่นนี่เอาลูกเพื่อนเด้อแมวหวังนี่คือนางมิดนางมีนางเที่ยงที่รีบางพระไม่เดี๋ยวสันเดียวเนี่ยขอบคุณหลายๆครับปีลำจะเห็นกันเทียนหนึ่งเขาขึ้นเราจะเห็นเจ้าเทียเดียว10 ปีลำเศร้าปีลำจะเห็นองค์มาหยำมันจังว่าเขาขึ้นเราจังมาเดาบ่ใส่กันมันเจอหมอแก่เอาเด้อผู้นี้ลำพอก็เป็นจังสละคุณพอสัทธาพันลันนะเด้อแม่นเป็นก่อนแฟนลาเป็นก่อนที่ตอนตามเรื่องสิเด็กเป็นก่อนไปรอบังบันกวนละเป็นก่อนรอบังบันกวนละไอ้สัตว์ให้รอเป็นพี่น้องฟังแล้ววันนี้มักจังสั่นละผู้ว่านั่งจบเด้อเมียผู้ดีบ่ดีแม่นลาบ่ดีวันลำบัดนี้กูบ่ดีสัตว์ฟังไว้บังเขาเด้อละพอเอานั้นรอเป็นอันนี้ดีแท้จำใจครับขอบคุณครับเอาใช่อิสระเด้อทีมยัดให้เด้อครับผมครับคนหลายๆครับมา20 บาทเนี่ยขึ้น20 ล้านพวกเจ็บจะได้พวกไข่ใหญ่มีเด้อซะตัวผู้ใดบ่ทันได้ให้กันนั่งเจ็บอยู่ก่อนละมันจะคอยเศร้าไปดอกเป็นปล่อยรอถึงตามเรื่องที่เดือดหัวขอไปรอบ้างบางวันเดือดหัวขอรอบ้างบางวันละไอ้สัตว์ไทยรอเป็นพี่น้องฟังแล้วมันดีมันยังสั่นละผู้อาจารย์ส่งเด้อแม่ผู้ดีคนดีอะไรก็แม่ยกเปียพี่ที่ตามขอบคุณหลายๆครับยืมเป็นควงโปรดอย่าหวังนะคุณพี่ยืมกันดีๆไม่เอานี้ออกน้องกุ้งช่วยจนประสงค์อย่างรับนอนร่วงสักคืนขอวันคืนไม่ฝ่าฝืนเกินเวลาไม่ฝ่าฝืนเกินเวลามารักกันไว้ก่อนอย่าทอนใจไม่ตรีก่อนตัดสักทีมีทุกคนละก่อนตัดเวียนวนไม่เดี๋ยวจนผิววันนั้นไม่เดี๋ยวจนผิวนวลไปศึกษาเรียนต่ออยู่ในมรหลายปีหายอยู่หน้าเฝ้ารอทิ้งกาย4 ปีที่ได้ปันไฟรอคอยสาบานที่ยังจำไว้มันจะพูดเทียงกันไม่แปรพันญาติจรสัญญาใจทางดีวิวรณ์จริงแท้แน่นอนไม่เคยหลอกลวงใครเริ่มแล้ว
ริมน้ำเอาเงานี่ละผู้ฟังเอ้ยเพื่อนมาตกมาปี2005โลกอาสิไหววันโลกสิพันเปลี่ยนปิ่นหินเพียนหลังสิลอยน้ำดังสโนคนสิโซเสียถิ่มของดีมีคุณค่าไปเอามากำเต่าของเบานั้นผัดว่าดีแก่นจันมีคาลำผัดน้ำไปแหลกตะบัวเจ้าหัวทกแม่น้ำหน้าที่กว้างขนาดเอาเด้อผู้นี้ลำพอเจ้ามาแข่งไก่แข่งกันหลอกเด้อละแม่นกันลำสิมันบาดเด้อแม่นฟังทำหรือว่าตำเต่าหรือสิมันโตละแม่นว่าต่อบาดโตละบาดสั่งเยี่ยมแก่ว่ามาหลุดตอนตะเดินตรงเดินมาหรือนั่นดื้อสิมันบาดแก่ว่าแก่ลำเจ้าเดินตุกลำบาดตุ่นเส้นกินบนฟ้าละขัดเจ้าเอาหาหัวไฟงามเด้อดุกดื้อเด้อดุกดื้อเด้อเด้อดุกบ้านทุ่งบัวตุ้งกวางต่อให้หาคนคันสิมองเด้อละแม่นไปหน้าแม่นไปหน้ามาไก่เรียบดีเลยบ่มีรอแม่นโบบาผู้บ้านรอจิบ่ใบป่านั้นไปคือหลานป่าปูผู้ลังคุณแม่นละลืมว่าปูป่าหลานที่นี่ท่านผ่านมาเดี๋ยวนี้สักวาดมารอแม่นมีให้อยู่ผู้ดังมาเอ่ยยาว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 ว่าลมโนละแม่นพัดเผาแม่นลังผู้คุยมันผู้น้อแม่นมันโบละจังมาต่อผู้วงผู้ดังโรงทะเลลิงเพียงผู้มาโนละแม่นคอยขาดินน้อยแม่นต่อดอนนาวันซ้อนเต้ปลาดังมาดำผู้ผาดังมาเก่งริงลิงมากกาดินมันน้อยอร่อยน้อยดังต่อแม่นป้องกันนั่นหลักกันนวลเตะหน้าเตยวันหัวแกนเกี่ยวข้าวควายนางสักวันนะจดหมาย3 ซองก่อนครั้งสุดท้ายจัดตามคำขอสักวันช่วงนี้ทั้งเทิงหันกับซ้ำนี่ทั้งลางสิบ่เมียกเบิดเดียวสิบ่จืดยืดคำแล้วนกกาบินกับรางพี่ยังเกี่ยวเขาอยู่หน้าคนเดียวแฟนเอ๋ยกลับไปทิ้งคราทิ้งเกลียวหน้าเกี่ยวก็ยังไม่มีเอวบางโอ้เอ๋ยแล้วใครจะมาก่อฟังพี่คอยร้องมาตั้งตาจ้องทางตะวันลับลงไปอย่างดีเดือดแล้วดวนคนเดียวเดียวหาน้องชะตาเมียมองแนมจองทำไปกระทั่งอาทิตย์เจ้าเสียงแก้วนั้นคุณยืนหยุดตรงใจหงจำปาโอ้น่ากินน้ำจนเสือเลือไปแล้วเริ่มคนกว่าอยู่บาดพนังนั่งหูตาตั้งนานคอยฉันคอยกินเหล้าเงาใจเจ้าจากไปเหลือแต่ความฝันเกี่ยวเข้าคอยให้ตู่เป็นผู้ทุกวันอย่าได้ร้องลืมคำมันจากกันละเมื่อตายอยู่ทางเดิมกินแล้วคุณหลังก็นอนเศร้าหน้าแฟนเจ้าก็อยู่เรื่อยมีเหมือนตัวลูกจองคอคิดหัวแม่ดอกกระเทียนที่เคยดมกลิ่นไอ้พองหน้าเดือนกับกายเป็นปีแสนเท่ามีคิดถึงเอวบาง
จนไม่ใครมีสามสองส่งน้องมาเป็นประจำห้ามโอ้เจ้าเก่าคนเดิมส่งมาเป็นเทอมจำไม่อนงอยากไทยบ้านที่ป่าดงคนจนที่ยังรักนางก็ความมีไม่มากมายจากใจที่ไร้คนมองรวนรางอยากตอบไปต่อพี่ไม่บังคับตามใจเอวบางที่ดังบนหนทางวิงวอนอ้อนแฟนที่ใจเจ้าคงนี้จะขวางไว้จะขวางไว้ในหัวใจพวกนี้อ่านจดหมายกันนี้คงสั่งสับก็อยากมองท่านก็ชั่วออกแต่ย้อนสีมาเลยดังบัวสีมาเลยดังบัวไม่สะดวกไม่บังคับตัวปรอกนาไม่สะดวกไม่บังคับตัวปรอกนาไม่มีเวลาไม่ตอบก็ไม่เป็นไรจนเราไม่คนมีด้อยกลมเอวกลมไม่รักพี่จะรักใครอุตส่าห์นักเขียนด้วยความเพียรรักโดนใจเรียนนักเขียนหนึ่งอันโทรศัพท์บ่แม่นสิแค่มาสามสองเจ้าบ่มองคงตายเน่คงตายเน่สิตูนเน่กันหน้าทวนไม่รวนบ่เสียตามกองตอบจดหมายดวงเดไม่แค่ไปตอบจดหมายไม่รักพี่ชายก็ส่งขึ้นมาทั้งสามสองสุดท้ายก่อนพี่ชายอูบน้องเบาๆได้สูดไฟนอกได้บอกได้สั่งกระเพาะใจเฮาบุญผสมเจ้าเอาสับนี้กระเพาะก่อนเพื่ออำลาก่อนวันวิบากเขาสิพาเจ้าเขาแม่น้องยินดีลูกเคยเสียดีถึงรวยถึงรอพอปอดเสียพอก่อนสิเป็นของคุณนี่ก่อนบางทีมืออื่นตีเขาเสียไรนะน้องความนอนวันอับกำกะสิห่างตั้งใจไปติดของเขาผู้ทุกข์ใจคืออายเสียดายเสียดายแก้มนวลนะปากบางๆเขาคงสิจูบเบิดคืนนอนยังรวงหัวเขาคงเชยชมบ้านคืนคิดแล้วคำคืนคิดนำเนื้อเนียนจูนใจแห้งลายบอกเขาเคยมีบายมืออื่นจะถือเขาสูดได้แค่เสียดายตัวไอ้แห่งเกิดแห่งสูดแต่ก็ขอบคุณก่อนไปให้เป็นรางวัลสุขสันต์และเสด็จนวลต่อไปพบเงินสุดหลังใหญ่นักใช้ประสงค์ขาดใจผู้ชายแบ่งพอสมได้ใจชมตอบตรงเพียงกินหอมนินลวกแก้มสองตากอดสั่งลานางวันสุดท้ายเสียดายเสียดายแก้มนวลนางปากบางๆเขาคงสิจูบเปิดคืนนอนยังร่วงหัวเขาคงเชยชมหวานคืนคิดแล้วกำคืนคิดดำเนื้อเรียนดูนบูนเหลือใจแห้งลายบอกเอาเพื่อนมีบายมือสิถือเขาสูดได้แค่เสียดายตัวไอ้คือแทง
สูญแต่ก็ขอบคุณก่อนไปให้เป็นรางวัลสุขสันต์และเสด็จนวลอ่อนไปพวกเงินสูงลายใหญ่หักใจประสงขาดใดคนลายเป็นบ่สมได้เพื่อชมดอกดุ่มเพียงกินหอมยินโลดแก้มซองปางก่อนสั่งลานางวันสุดท้ายพ่อไปเนาะพ่อไปเนาะบ่ทันพ่อเศร้าเลยที่เฮาเอาบัดนี้พ่อบ่ไหลแดงหักเต้ยหาวันผมต้องลงสักวันล้ำสู่ผู้เฒ่าฟังสักวันมันตะเบ็ดอยู่เดี๋ยวเนี่ยมันบ่ทันเกิดพังกันไหลและข่าวจำเสียจริงเนาะเราไม่รักกับเขาให้สมดังใจที่แฟนคนดีไม่รู้คนดีเท่าไรที่รักเป็นคนหลายใจเจ็บปวดส่งในหัวใจระบมเจ็บปวดส่งในหัวใจระบมจังมาคนมันคนละหัวใจซักตัวละมาบินมาไปบางขึ้นปลาเย็บตึงบอลแล้ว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 จะเป็นแม่เราดูว่าเศร้าบางขึ้นเมาละที่ออกไปยุ่งที่นู่นตรงนั้นสาวรุ่น14ไม่แสงสีก็ไม่ส่งป้าที่นาราคอยระยำหัวใจระยำคิดไปบอกมีลูกมีผัวเลยอย่างคนนั้นอยากขอทำฝันหัวใจเดีอยากขอทำฝันหัวใจเดีเพียงรักกันไม่กี่วันจนนี้ผิดบังทั้งพี่โชคไม่ดีเลยอายมีเหตุอันใดสาวเขาจึงเนมนายมีรักที่ไรสาวก็ไปจากอายไม่รู้กี่ไรเขาก็ไปจากเราโจรมาเมาผิดมาเขาผิดวันตาเขาส่งสูดตกลงเป็ดฟังอีกแล้ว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 โอ้แนวดีบ่ดีนะนั่งขนมมันแน่นาผู้น้าเราขี้มาปุ่มผู้น้าเราขี้มาปุ่มว่าปุ่มโอ้ยมากินหลอกมาล้ำแค่นอกบ้านเนี่ยเอามาป้อนแม่แม่กินอ่างมัวล้ำนี่หิวเข่าได้มั้ยยังรักกันไม่กี่วันจนนี้ผิดหวังตั้งที่โชคไม่ดีเลยอายมีเหตุอันใดสาวเขาจึงแนวนายมีรักที่ไรสาวก็ไปจากอายไม่รู้กี่ไรเขาก็ไปจากเราโดนก็เมาผิดมาเขาผิดวันตาเขาส่งสูดตกลงผิดฝังอีกแล้ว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 โอ้แนวนี่เป็นพอดีนั่นนาพรนวลนี่นะนกแต่ตีนที่วิตนกแต่ตีนที่วิตกินของพิษหีพิษกระดูกกินของถูกหีใหญ่ขึ้นมาเอาอย่ามาท่าหีหนาเลยหัวซักทวนห้วยคือมิดซีรีไปยัง4 บาทเนี่ยบัตรสีเศร้าแม่เอาล่ำสักปันบันนี้หมอแค้นเฮาโอละน้อยสักปันตามหลักหมอล่ำก่อนมันต้องมีโอละน้อยสักปันล่ำสู่ผู้เฒ่าฟังจักโบกสักปันห่อนบ่แม่ห่อนอยู่บ่เป็นหมอลำใส่สูตรมันเลยห่อนเอาละฮะนี่ผมนี่แหละครับเสื้อพี่นั้นหน่อยดาวเหนือบ้านเกิดเมืองนอนอยู่บ้านนาเสียวหรือว่าบ้านนาสยิวบ้านเกิดเมืองนอนอยู่บ้านนาเสียวตำบลสักแก้วอำเภอเปื่อยหน่อยจังหวัดขอนแก่นลูกเมียเฟี้ยยองกับพ่อท่านได้มีอายุอานามได้20 ปีพวกมันสิเขาขั้นว่าไผ่ลำดีเจ้าจังมาใส่ขั้นผิดพลาดพังไปขอคุณทานผู้ใหญ่อภัยโอละนอ
นี้มื้อนี้ออกจากบ้านศพกับแม่นย่ำดีสมกับเวลาหมอแม่นย่ำดีได้มาใส่ดีลำถอยแทนแก้มถือกัดตะลึกถือต้องเบิ่งมือแม่นย่ำหมอพี่นั่นกสิไปเกิดมาได้ถีบขี่เคยขับแต่ยังความมันดันละสังความน้ำคนอยากจะบ้าจังตาพวกความหวานใส่สีนั่นเด้อลาไปลำกำไผ่แม่นั่นเด้อลาสิอดเบ้าจะต้านสั่งความผมจะต้านตอบแม่มันนาผมจะต้านตอบแม่มันนาจากนั้นเด้อลาสิลำกำไผ่แม่กว่าท่านหูท่านหูจะว่าสาพุทธจังสามวันมาใส่ใจแห้งหอนทั้งมาแห้งหอนจันเจ้าจันแม่กะซอเท้านำเอาเรือแม่ยินความมันนาสั่งความน้ำพร้อมละปะห้องเทละห้องเทละกะบุตรกะบารุกแม่สีนันเดือลำใส่เทเทเขานี่แม่นโนสีสู่เขาแม่นได้บ่โนลูกใส่รักน้ำเดือแม่ลำละกลับเกินแม่แม่กะกองทางบาละปุ้งนั่งกะเสียงตะมะคำหวานเงินเต่าเงานั่นตบขาส่งขึ้นจังเลยสักกันมันฆ่าใจจนนะ คือไม่จะตีกันว่าแม่มุมแดงและมุมน้ำเงินช่วงนี้เราอยู่กับมวยลุมพินีครับมันอีกตบหันเนี่ยสู้กันไหมล่ะเอาหันนี่ละขนมซ้ำนี่สาก่อนน้องละลุงจุงก่อนหลังผมปังมันยืนละสิเดินไปนาหาก่อนมาตัวเดินไปนาหาก่อนมาตัวเอาละนอนนี่ละบางบ้านบอนเดินโอยนั่นเดินเพราะว่าเลี้ยวโยละยาเดินจอนที่เดือแม่ตัดดอนดงหนาปานาโมพันสันพี่ใส่ดันน้อแม่นเดินก่อนดาโมเก่ายานเรื่องนั้นแล้วพระโคสาจารย์ตัดน้ำโมน้อแม่นเก่าเลี้ยวบัดเดียวดันดงดันเด้อแม่นี่ท่าละหังนั่นสะบอแต่กาสมุดหนังสือให้รู้แม่นไหลสุดลุ่มดันลุ่มพันเรือกินทะเลกินพันปีเลยจักว่าหนังสือจีนมันละคำได้ไปใหญ่สุดจงฟังละพยุกนางดันโบราณวงสารดวงจักสุตายานไปอาจารย์ลงตังหนังสือจงบังบาลาลุละบังวังป้านุ่นสวบจำดีได้เกินกลางนอกจากนั้นเน้นสร้างคนบังผลมาจังได้เป็นน้ำมูตูลุงเก่ากุศโลสารเก่าขุนมาเก่ายังนั่นน่ะโอ้ยเทียบดูกับปวดขาเว้ยขาวนั่นเดือนั่นป่าซองแจงแห่งนั่นดงทันเมืองอันนั้นชื่อเมืองเบนซันลีเจ้าเศรษฐีทำบุญทรงไพศาลสั่งให้มองเอาไว้กาตะเลปางบ้างนั่นน่ะนั่นเดือโมโลกใจสู่โลมกับมุมอาจจะโปลีเลียนไหลไปเพียงยังเดินเอียงไว้แขนอย่าประดามทางเลี้ยงละพวกยังกันก่อนละลุงสอนยังบอลฉันเจอตอนเธอเป็นไม้เสียดายไม่น่าจะสายหนอเราขันมันตีกับตีไปน่าจะเห็นตอนเป็นวัยรุ่นคงได้คู่บุญหุ่นที่ไม่เบาเหยียบรูดไม่ถึงกับเก่าราคาเจ้าก็เทียบเท่ามือสองพอใจเอาไปเป็นคู่ให้คนเขาดูว่าชมตัวเป็นรองพี่ไม่ถือว่าเจ้าคือคนชั่วจะรักตัวหัวเท่ากับตัวเจ้าของไม่ใจแม่สาวผิวพองถ้าได้นวลน้องจะใส่กับปองลาไม่สาวเจ้ามีเสน่หาดีขี้เรไม่มีดวงยาวยามเดินเหมือนกับนางสาวไทยเจ้าแปลกเหลือใจผัวทำไมทิ้งเจ้า
บุญคู่คงจะอยู่ที่เราเห็นหุ่นเจ้ามันตีเป้าลูกกระตาได้เธอมาเป็นแม่บ้านโอ้ยจาดกันตัวเนี่ยเธอคงจำนะการบ้านที่ผ่านมาคงจะไม่ได้ที่ได้เตือนการบ้านการเรือนคงคล่องหน้าควรตาอันนาคูดเราคงก้าวหน้าจะได้ควรตามาอยู่เป็นคู่เอาเด้อผู้นี้ลำพอเจ้ามาแข่งกายแข่งกันของกันลำสิมักบาดเด้อเป็นทางทำเบื่อตำเก่าหรือสิมักโนละเป็นบาดตัววาดตัววาดสั่งเพียงแม่ว่ามาโดดกับว่าเดินลงขึ้นมาหรือนั่นเด้อสิมักบาดแก่ลำเจ้าเดินลงน้ำบาดบนเส้นบินบนฟ้าละข้าเจ้าอาบหาละหัวใบงามปาดวันซ้อนเดี๋ยววันแม่นของแท้ป่ะเนี่ยขอบคุณหลายๆครับ เอายิงตีนี่โอ้ยขอบคุณหลายๆครับขอบคุณนะผู้สาวเด้อนี่ยังก่อนน้องมินนี่โอ้หวานซ้อนแต่ละปัดนี่โอ้ยขอบคุณครับมาพูงงามแต่สูเอ้ยทั้งพูงงามทั้งใจดีขอเพลงอะไรครับเอาที่เธอสบายใจได้เลยที่รักเป็นในหมอยเคียนเขาทาบ่แนวนี่โอ้ยฝ่ายยินขอบคุณนะครับเด้อผู้สาวคนสวยได้บทสุคนครับผมส่วนคอนวอยอีก15 คนครับแล้วก็โซเฟอร์ว่าท่านใดขอบคุณหลายๆเด้อพี่นางเด้อโอ้ยมันซ่อนกันเนาะอยากตายเกิดไม่เบิ่งเนี้ยเนาะยานพ่อถุงยางว่ะผู้ใดก็ได้แต่ว่ายังโซเฟอร์ว่าท่านใดครับโซเฟอร์กับบ่เอิญผู้ไกลเด้อครับกับผมนี่แหละครับรถมาเองก็ได้ก็จะเป็นเจ้าสิเอาคู่มุคักเนาะเฮ็ดหลายตำแหน่งเอาตำแหน่งละเศร้าที่ไอ้แสดงว่ามือกวางก็ยังได้ขึ้นกับเนี่ยเสียบดากเด้อเสียบดากเด้อเอาออกเสียบปฏิมาไม่ยังอีกกับมันยินว่าได้เงินก็คือบ่ได้น้ำมูบ่ท่านเดี๋ยวหอดคิวใจเย็นปะโอ้ยอายุหน่อยก็มูหน่อยเลี้ยหน่อยก็มูมาแล้วลูกจ๋าจุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาที่ไม่ซื้อมาแล้วลูกจ๋าจุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาที่ไม่ซื้อมาแล้วลูกจ๋าจุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาที่ไม่ซื้อเอาเด้อคนนี้ลำบ่อเด้อมาแล้วดาวสั่งไม่งากระตุ้นเอาป่าเอาแล้วลงไปละกระตุ้นเอาตัวขยับลงมือไม่ละว่าเราไกลหน่อยหันหน้าไว้ลงแม่ละกำลังตั้งท่าที่พ่อตั้งเสือแม่สัตว์รอส่งได้ยังติดแถวเป็นแมวเห็นเลยเมาแม่ลาเอาห่วงกุ้งเดียนเด้อน้อแม่แสงจ่าแล้วมาละไม่ไก่นั้นเด้อที่ตกปีกตาขันแดง2 แสงบ่แม่นไก่น้อแม่นสีแกงแล้วละอุ่นน้อละแม่นบุญสีบุญราคาเด้อแม่นลาตีละมวนลงกุ้งกัวสิพาน้อแม่นเมียนั่นพาเมียนั่นสุกดูดอกกระดูเด้อสุกดื้อเด้อลุงเจ้าถือเขาสารคามเนี่ยตีมาลีตีนี่แหละคนฟังเอ้ยการร้องการล่ำมือนี่ก็คือกันบางมือสัวบางมือเป็นตะกัวบางมือเป็นทองคำมันกาบนการับรองห้องตัวดอกมาล่ำมือนี่ก็ได้มือใดล่ำดีเขาจะเอิญมอล่ำเต็มปากเนี่ยส่วนอีสาคันมือใดล่ำบ่ดีเขาเอิญแนวแหลกคู่ล่ำมันยังแนวแหลกคู่คันที่ว่าหมานก็แลกบ่ได้เลยนี่ยังแลกได้เอาจัก
บ้านข่อยโทรศัพท์ห่างแท็บเล็ตเก่าแท็บเล็ตห่างโทรหาจิบว่าใดกับมาแหลกกับผู้แหลกกะละมั่งเพิ่นว่าซุมื้อนี้ขาหมากับผิดกฎหมายคันไปกัดผู้อื่นก็ว่าหมาไผบูว่าแม่นหมาข่อยเด้พ่นนะหมาข่อยพวกไว้ดีพ่นแต่ว่าบัดมาฮอดเฮียนเกียร์ดีคักคนต้มดูกแต่ว่าหมานี่ต้มซีนว่าหาลังบ้านดอกว่าหาลังคนเพิ่นกับเบิ่งดีอยู่ดอกเมื่อใดล้ำดีเขาจังเอิญหมอล้ำเต็มปากเพราะฉะนั้นแล้วคำมาคนนี้บ่ได้เนี่ยเป็นคนสิว่าคนน้ำห้อยบ่แม่นนี่น้อป่าเลื่อยลอยพี่บ้าน้อไก่มาน้อเรือนท่าห้อยพี่บ้าตัวนั้นน่ะห้อยพี่บ้าตัวนั้นน่ะน้อป่าบ่แม่นคนละคิดผิดตั้งแต่ต้นผู้พานมาก็คนบัดไปเขียนว่าเอาตัวก็คุยมาใส่น้อหนูหน่อยก็คนเลยลืมใจบ่มีหาสิคิดพอคู่ตาบ่บอดจังมาเปลี่ยนจังสั่นละน้อป่าเก็บเบิ่งเอาสั่งว่าคนเฮาเว้าคิดเบิ่งสักคักสั่งว่าคนเฮาหลักซอกไปแต่ทางลายหมายแต่ความดีนั้นมันบ่คือกันดอกความผิดตัวตัวฝ่าเสียอำไว้บ่อยากจะโอ้และอีก5 นาทีเข็มหลุดความผิดเพิ่นตัวฝ่าความผิดเพื่อนทอสินยาหาว่าตัวผู้เขาความผิดของเฮาบาดความผิดของเฮาสิบ่จ่าเด้อไว้มันผิดไปแต่ตอนต้นก็คนนอนเลือใส่นี่ล่ะคนฟังเอ้ยเอาข้อควายเขียนใส่หัวเอานอนหัวมาตอดสั่งมาแล้วสื่อมาคนสาวมาโอ้ยสื่อว่าคนดื้อคนฟังโอ้โอ้ยโอ้โอ้ยไปหน่อยหน่อยละเลินขอเงินเจ้าภาพนี่โอ้ยคือลงแปลงสันมาป่ะเนี่ยนะขอเสียงเจ้าภาพหน่อยโอ้ยคือจังคือทายุงสีเบิดท่านแต่น้องบัดเนี่ยเนาะคือรถสีเบิดน้ำมันแต่นี่ขอเสียงเจ้าภาพหน่อยจังสี่นะแม่โอ้ยล่ำลงแล้วผู้ใดเนาะเสียใจค่าหมอล่ำนี่เนาะเหลียวเบิ้งสักวันละถ้าไปบ่ถือคนจะได้ผู้ใดใช้เสียสีชมพูใจเงินหมอล่ำเด้อผู้ใดลงซื้อเป็นพยานในสัญญาผู้นั้นใจค่าหมอล่ำเอาดนตรีเฮาเตรียมพร้อมบัดนี้รอบนี้3 ชาติรอบหน้าค่อยว่ากันใหม่จวด3 สายพี่น้องมวนสักวันไปแบบพวงมะนาวสายเปสายใจตามคำขอสักวันไปขอบคุณเนื้อลืมขอบคุณพันลมที่แม่เปียวพันลมมาให้ขอบคุณหลายๆครับเย็นตัวไหนนอนพวงมะนาวตัวน้องเป็นสาวบ้านอยู่ไกลลิบตาคิดถึงแล้วพี่จึงได้มาคิดถึงแล้วพี่จึงได้เพราะรักน้องอย่าเดินมาแต่ไกลพวงมะนาวเจ้าเชื่อเตือนสาวพี่ไม่เคยรักใครบุกน้ำละข้ามดงพงไผ่บุกน้ำละข้ามดงพงไผ่มาหาสามไว้หวังจะได้วิวาพี่หมอลำบ้านนอกหลอกใครก็ไม่เป็นหมอเลย
เพื่อนหอพี่สร้างรอกันนากันมากจะมาวิวาสุขสายเทสายใจมอบพิเศษสุดในทางคณะเจ้าภาพเด้อก็เดือแล้วคนดียังนุนตักพี่ไม่ยอมรับรองกู้ปังอ่อนแล้วพี่สุดอาวรพระพวกคนอ่อนไม่สบายเจ้าอย่าวาดคิดกังวลและยังรักหน้ามนไม่มีเสื่อมคลายได้อกหญิงกายสัญญาไม่ได้ไม่ทำลายเรือโดนอนเสียเธอเจ้าภาพนอนหิวนอนแล้วไปน้องอย่าอ้อนอย่ากลัวที่ไม่มีพี่อยู่วันที่จะมาแหวงกว่าตัวก็โตเท่ากันสู้จอมควันลายกองไปใหญ่อย่าโศกอะไรขอเพียงหวังใจเจ้าอย่าได้อาบอกที่จะเอาสายใยใจมาสั่นดีให้กองบนใจเจ้านอนสวดมนต์อ้อนวอนคุ้มครองควรก่อนให้จะนอนฝันดีนอนเสียเธอนอนนอนน้องอย่าอ้อนอย่ากวนพี่ไม่มีพี่อยู่วันที่จะมาแกว่งกวานตัวก็โตเท่ากันทูจอมควันลายกองไปใหญ่อย่าส่งอะไรขอเพียงหวังใจเจ้าอย่าได้อาบอที่จะเอาสายใยใจมาสานปีให้กองบนใจเจ้านอนที่คักกันที่คนกันสวดมนต์ให้พรคุ้มครองควันให้เจ้านอนฝันดี
ศิลป์ผมส่งให้เป็นละของขวัญปีใหม่หากคุณเกียรติชังเมื่ออ่านด้านหลังแล้วโยนทิ้งได้หรือเอาไปจีบเขาไปอย่าเก็บมันไว้ให้มันบาดตาหากคุณการุณแล้วก็ส่งรูปคุณละให้ดูแทงหน้าช่วยเสียดรูปไปว่ามอบด้วยใจสาวรงทอผ้ามุกจะเอาไว้บูชาบอกความศรัทธารักจนไหวปราจะปักหัวใจรักคุณนานนารักสาวโรงงานชื่อธนาภาพถ่ายลายเส้นละผมส่งให้เป็นละของขวัญปีใหม่หากคุณเกียรติชังเมื่ออ่านด้านหลังแล้วโยนทิ้งได้หรือเอาไปฉีกเผาไปอย่าเก็บมันไว้ให้มันบาดตาหากคุณการุณละก็ส่งรูปคุณละให้ดูแทนหน้าช่วยเขียนรูปไปว่ามอบด้วยใจละสาวโรงทอผ้าผมจะเอาไว้บูชาบอกความศรัทธารักจนไหวปราจะปักหัวใจรักคุณนานรักสาวโรงงานชื่อธนาทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันครับชาติก่อนเราเพียงผู้เคียงเก็บดอกไม้รวมตนแต่ว่าเราสองคนละไม่สนใจใส่บาตรร่วมกันชาตินี้เราสองยังบอกกับแม่ฮักรักกันชอบกันไม่ได้กันบุญเรานั้นไม่มีที่จะทำบุญต่อทุนไว้ตามน้องชาติหน้าชาตินี้พี่จะลาก่อนนะน้องจ๋าคนดีก่อนนะน้องจ๋าจงได้ปราณีขอหอมสักทีคนดีก่อนที่พี่จะจากไปพี่จากน้องไปน้องเอ๋ยอย่าได้กังวลพี่จะอุทิศตนบนหัวและนุ่งห่มผ้าไตรเอาโหสิกรรมเถิดหน้าถ้าพี่บังไปบุญเราไม่พบกันชาติใหม่อย่าได้อาโมที่บวชเป็นพระจะมาบิณฑบาตโปรดเจ้าถ้าหากนมเจ้าใส่ข้าวพี่ก็จะให้พรชาตินี้วันนี้บุญพี่ไม่ถึงบางอ่อนขอลางามงอนด้วยอาภรณ์ด้วยรักซ้อนพี่อ่อนใจขอบคุณครับเป็นตาหักคืออย่าของใช่ไหมที่บวชเป็นพระเจ้าพาบิณฑบาตโปรดเจ้าถ้าหากนมเจ้าใส่เหล้าพี่จะเอาไปทอดชาตินี้วันนี้บุญพี่ไม่ถึงบางอ่อนขอลางามงอนด้วยอาบอนด้วยรักซ้อนที่อ่อนใจ เอาแม่ห้างแถมจักหน่อยสักวันผลงานเพลงเจ้าภาพก็ที่เป็นเจ้าภาพบอกของมาว่าหันแม่ห้างมหาเสน่ห์เดี๋ยวเอาที่เธอสบายใจจัดให้เด้อผู้สาวเด้อ
ขอเสียงคนโสดหน่อยจังสลับผู้หายหลายไม่เบาหยอกเสียๆดอกมาละผู้หญิงตื่นใจจังมาเจอแม่ห่างจังเตี้ยวตามหลอดนั้นนะอายุอาวัยเด็กเป็นสาวท้องหน้าตาท่าผู้ที่แถวพิสดีเป็นกองเจ้าของลืมที่เคยครอบครองก็ปล่อยให้น้องมาได้ไงกันเจ้าของคนเดิมก็ปล่อยให้น้องมาได้ไงกันจังกะยับยิ่งใจของใครก็ดูว่าฝันเปิดไฟคงไรแหลกล้านหน้าไฟหน้าพันว่าพันลายแม่ห้างมหัศนีที่กว่าสาวนักเรียนบ่แม่ห้างเจ้าจับกว่าสาวนักเรียนบ่โอ้น้ออายกินต่อตัวจันสาวแม่ห้างคนงามคำแพงเคยมีแฟนถ้าตามมันธรรมดาละเกินแล้วนั่งน่ะเคยแปลวเคยบอนก็พอว่าถ้าเป็นตาตาตาอายหักใจไว้กับพ่อฟังเลยน้องอายวังเสยแม่ห้างคนไทยสบายใจไปยืดยังไงได้พูดได้คุยเฝ้าสวยๆแม่ชมประตูเขาเลยน้องเมื่อเย็นเสร็จแม่ห้างจะบ่ได้ห่างตื้อกระท้อสงการจะคงมากกว่าตัวพี่น้องก็เลยนิยมที่นี่แสนนิยมอยากแลอยากลุ้นอยากลองอยากจองเป็นผู้สร้างส่งแม่ห้างกระสาวตาคมเป็นหนึ่งในล้านจะเลี้ยงแก้วตาถึงมีพอ3 4 5ว่าเป็นปัญหาได้เลยปัญหาบ่มีปัญหายังเลยกับเอ้ยโอ้ว่าสาวแม่ห้างนางมีดาวดีลีเดอร์ทรงประการล้านปีคือสิ่งที่ต้องการพอเคยถึงเจาะก็ถึกเจาะดูดให้มาไล่คนก็ตามสร้างมันบ่พังจังสร้างมันบ่ห่างจังกะทอได้น้องพี่อยากควบชีวิตกับแม่ห่างกันแล้วอยากแย่อยากลุ้นอยากรออยากจองเป็นผู้สร้างสมกระสาวตาคุกเป็นหนึ่งในล้านจะเลี้ยงเธอตามถึงมีรายคิดปัญหาไม่เป็นปัญหาใดๆเลยปัญหาบ่มีปัญหายังเลยกับเอ้ยโอ้ว่าสาวแม่ห้างนางพี่ดาวดีเลยเด้อส่งประกันนานปีคือสิ่งที่พี่ต้องการพวกเฮ้ยถึกเจาะฉันมีนามว่าฮิโนกิเลยมาจากถิ่นที่ญี่ปุ่นเอเชียเวียนว่ายตามท่อน้ำเสียร่างกายอ่อนเพลียกว่าจะถึงทะเลเดินตามหาพญานาคสุดแสนลำบากมายากแท้เด้เห็นแต่ปลากระเวนดังเปพวกปลาซิวทะเลตีปิงปองโยกับปิงถือว่าเอาบุญศาลาให้บอกพี่มาถ้ารู้ความจริงเดี๋ยวดักตบด้วยเสวียงแล้วไปย่างทิ้งให้งูสิงกินไตพี่โมบอกกลัวตัวสั่นแล้วว่าจะลั่นเร็วพันออกไปพญานาคเมืองไทยถึงจะได้เจอถือเจาะโดนไงมาไล่คนกระทำสร้างมันบ่พังยังสร้างมันบ่ห่างจังกระทอได้น้องพี่อยากร่วมชีวิตกับแม่ห่างแทนแล้วสวดจักบาทนี้สลับซับเปลี่ยนซับกันโอ้ยมันจะพ่อเที่ยงขึ้นแล้วต้นข้าวเดียวหนึ่งแหมขนาดขึ้นตะเวียนเดินมือนี่มันมาเตยตะเวียน